ประเดี๋ยวเราเรื่องว่าสู่ฟังเล็กน้อยก็ต้องทำเอาความใจก่อนวันนี้เป็นถือว่าเป็นวันที่พวกเข้ามาร่วมกันทั้งภิกษุสามเณรในที่ฆราวาสญาติโยมในบรรดาผู้ที่สนใจในด้านปฏิบัติธรรมโดยเฉพาะก็เป็นวัดป่าอยู่ในที่หลายแห่งผู้คนจะมีจำนวนหลายอย่างที่เห็นกันนี่แหละเรียกว่าเป็นสำนักฝึกหัดอบรมจิตใจของแต่ละคนเรียกว่าเป็นการฝึกหัดจิตใจให้เป็นสิ่งเป็นธรรมท่านผู้ใหม่ผู้เก่าพยายามตั้งอกตั้งใจปฏิบัติฝึกหัดให้มันได้ผลอย่าสักแต่ว่ามาอยู่ตัวระยะพวกเขาก็ถือว่ามาแล้วบรรดาฆราวาสญาติโยมทั้งหลายเจ้าประสงค์มาบวชไม่ก็มีเก่าก็มีแต่ถึงอย่างไรก็ตามพยายามกำหนดจดจ่อในจิตใจของตนในสมัยครั้งพุทธกาลเป็นกบวชเที่ยวหลายแต่แรกมันเป็นแนวให้พุทธะอบรมจิตใจของตนให้อยู่ในความสงบเพื่อจิตใจจะอยู่ในความสงบเป็นปัญหาระยะในโลกปัจจุบันเพราะภาระกิจการต่างๆนั้นหลายอย่างทั้งโลกและทั้งธรรมเมื่อว่าเป็นแต่โลกประเทศเท่าหลายประเทศทั่วโลกทางก็พยายามมีหลักฐานมีที่ทำโลกก็เป็นคนในรูปเลยอย่างแต่แรกก็ประเทศเล็กน้อยโดยเฉพาะเมืองไทยเขาก็ต้องโอนเอ็นไปตามเรื่องของเขาแต่ถึงอย่างไรก็ตามการฝึกหัดจิตใจนี่ถือว่าเป็นหลักสำคัญผู้ใดอยู่ในที่ใดแห่งใดก็บ่สำคัญของท่านอยู่กับจิตใจของเขาแต่ละท่านแต่ละคนเขาที่ได้สถานที่แห่งใดก็ฝึกหัดอบรมแก้ไขจิตใจของตนอยู่ตลอดที่เป็นพวกที่อยู่ในวัดในบ้านก็ดีอยู่ในโพธิ์ในเขาก็ดีเพื่อที่รักษาใจตัวเองนั่นแหละตัวสำคัญในยามนี้เขาตั้งมาเพื่อศึกษาหรือประพฤติปฏิบัติแก้จริตนิสัยของเขาให้เป็นศีลเป็นธรรมซึ่งพระพุทธองค์คือพระพุทธเจ้าของเขาได้สอนมาแล้ว2,500 กว่าปีมันธรรมะคำสั่งคำสอนของพระพุทธองค์เป็นของแน่นอนมั่นคงยืนยันอยู่ในโลกถึงแม้ว่าโลกที่เป็นไปได้โลกเล็กก็ตามธรรมะก็ยังคงทนถาวรอยู่ตลอดในพระพุทธองค์พระลงรับเข้าสู่พระนิพพานแล้วก็ตามธรรมะเป็นฝากฝังในหมดไม่84,000 พระสัมมาขันธ์แต่ละ84,000 พระสัมมาขันธ์อยู่ในใจเฮาทั้งหมดถ้าหากเขาค้นมาใส่เอามาประพฤติปฏิบัติฝึกหัดตัวเองความรู้ทั้งหลายแหล่ก็สิเดินไปตามลักษณะอาการของพระพุทธองค์สอนไว้แล้วพระพุทธองค์มีจิตใจดวงเดียวคือเฮานี่แต่เป็นพยายามให้จิตใจอยู่ในตัวเจ้าของมากที่สุดบ่ให้มันต้องไปตามสัญญาอารมณ์อดีตอนาคตให้อยู่ในปัจจุบันอยู่ในตัวเจ้าของแต่ว่างานอย่างอื่นสิ่งที่ต้องขอปฏิบัตินั่นจะเป็นหน้าที่ของเราที่ต้องทำฝึกหัดให้เป็นคนมันก็ขยันคนไหนใจใจบ่สักแต่ว่าอยู่แล้วมื้อแล้ววันพอได้อยู่ได้กินได้ก็แล้วกันไปพอได้คิดถึงอย่างอื่นความจริงต้องเอาจิตใจเป็นหลักที่น่าอยู่ได้ตัวของเขาในอย่างเดียวอยู่ได้จิตใจอาการของมันจะต้องมาทั้งโลกเลยแค่อายตนะทั้ง6ตาหูจมูกลิ้นกายใจอันนี้โตมันว่าวุ่นนั่นเป็นเรานี่ต้องหน้าต้องหลังคิดหน้าคิดหลังเมื่ออยู่กับที่
ต้องเอาหน้าที่ที่หน้าบนตัวของอีกให้รู้ก้มเป็นหน้าในชีวิตของเขาอย่ามีห้องตั้งแต่ไม่สายตาของห้องตาว่าเกิดไม่จากบิดามารดาผู้นั้นผู้นี้บางที่บิดามารดาก็เสียไปละหายไปละแต่ห้องก็จะมีเรื่องอะไรก็จะไปเพื่อกันเพราะเรื่องของอะไรมันเป็นเรื่องข้อจริงข้อเกิดข้อแก่ข้อเจ็บข้อตายเป็นของจริงแต่วันนี้เกิดเกิดเจ็บตายของวันนี้เกิดข้อเกิดอันเดียววิธีการแก้ข้อเกิดแต่พระพุทธองค์เป็นผู้สอนเกิดเมื่อมาจิตผู้เกิดเป็นครบอย่างเดียวเกิดได้อารมณ์ของจิตขึ้นมาเกิดขึ้นตลอดข้อก็พยายามหาทางแก้ไขรักแก้ไว้ฝืนกระแสของมันสอนจิตใจของเขาไว้อันมันอยู่ในอารมณ์อะไรอันหนึ่งที่เรียกว่าเป็นสมาธิแต่อยู่กับตัวของเขาเองคนอื่นก็เป็นหน้าที่ของคนอื่นก็แก้ไขเรื่องของแต่ว่าส่วนยังอื่นซึ่งเกี่ยวกับส่วนใดส่วนรวมในโมเลขนาดการหลับการสวดมนต์เรื่องต่างๆนั่นเป็นหน้าที่ของเขาการรักษาตัวเจ้าของเที่ยวในร่างกายนั้นรักษาบริหารสถานที่อยู่พุทธิโตจังถนนหนทางต่างๆเป็นหน้าที่ของเขาแต่แล้วเขาก็ยังไม่ถิ่นตายกับมาจากใจอันนี้ให้สำรวมระมัดระวังที่ไปอยู่วัดใดก็ด้วยกันตายกับใจมันก็ไปอยู่ทั้งกันไม่ได้ทำไม่เหวตายกับใจก็ไปอยู่ทั้งกันสอนใจตัวเดียวนี่แหละตัวสำคัญถ้าหากคนมันขยันพยายามฝึกหาจิตใจให้มันอยู่ในตัวของเขาเลยนั่นคือแสดงอาการเป็นหน้าให้ปรากฏให้หูให้เห็นหลายอย่างซึ่งเขาว่าใช่หูใช่เห็นมาก่อนแต่ก่อนเขาสมุดมัดลนตะการโม่เรื่องหนาจากนั้นนักเขาตาเขาพยายามดึงจิตใจให้อยู่ในตัวเจ้าของมันมากใจก็จะเกิดความสว่างขึ้นมาแสงสว่างจะเกิดขึ้นจากใจสว่างหายตัวพระอาทิตย์ประจันทร์สว่างพ่อกันกับผ้าเหลืองสว่างโลกมัดทั้งร่างกายของมันนี่ถ้าเกิดขึ้นแล้วมันเกิดขึ้นในเรื่องนี้หมดเกิดเงินงอกให้ตัวเจ้าของอีกโอ้มีสว่างนี่มันเกิดขึ้นมาแล้วสว่างนัดโตที่แรกก็เป็นน้อยเดียวหลายคนก็เป็นสว่างไปหมดหากเข้าเรียนว่าพ่อว่าถอยว่าเป็นคนที่เกียรติธรรมมากมายนำไปเรื่องสว่างนัดว่างเห็นมัดให้ตัวข้างนอกทางในมองมัดให้เห็นมัดทางในที่ใส่นี่เนี่ยนี่หนังนี่กราฟนี่ต่อนี่อะไรเห็นไหมครับถ้าทั้งที่เขาไปเจอยิ่งเลยจะห้ามไม่ได้เห็นใจตัวนั้นสว่างมันมองเห็นเลยนั่นจริงอาศัยเป็นเห็นด้วยตาอย่างเดียวตาเลือกรับนั้นมันเกิดขึ้นง่ายซึ่งของนี้อยู่ในจิตใจทุกคนแต่ให้เห็นแต่ว่าถึงมันก็พ้นปรากฏเดี๋ยวมันใส่ก็เห็นเดี๋ยวมันตัดก็เห็นเดี๋ยวเห็นโรคไข้เจ็บอะไรเยอะๆอยู่ยักษ์พัดมันจะมองเห็นตัวในด้านภายในถ้าหากจิตใจเขามีพลังพอจิตใจเขามีความสงบพอถ้าจิตใจคงไปตามเนื้ออารมณ์อยู่ในเรื่องของโลกเรื่องอดีตเรื่องอนาคตเขาให้ไปพอไปคิดหลังเนี่ยแบบนั้นมันไม่กำลังเลยใจเขามองเห็นอะไรพอพระองค์สอนมาให้สำรวมในอายตนะทั้งหกตาหูจมูกลิ้นกายใจสำรวมให้ใจอยู่ในร่างกายของเขาไม่ใช่ว่าที่อยู่เลยหาวิธีการให้เราเพื่อที่เด็กเราเนี่ยจะเห็นง่ายเพื่อที่เด็กนักเนี่ยจะเห็นง่ายถึงอย่างไรก็ตามสู่มันเรื่องเนี่ยจะไปคำนึงถึงความที่เกียรติการมากมายเนี่ยไปคำนึงถึงความเหนื่อยความหลับความหิวความเจ็บความปวดแบบนั้นไม่ใช่ของมือเป็นเรื่องเล็กน้อยเป็นอุบายของจิต
หาทางออกอันนั้นก็ตามถ้าเข้าถึงสมาธิตั้งสัจจะได้เดี๋ยวจะสงบเดี๋ยวจะตื่นมีสิ่งเอาทั้งของตื่นเลยว่าลงไปดันลงไปเดี๋ยวมันก็คอยตื่นไปเรื่อยๆนับต่อกำลังมันก็คอยดีขึ้นดีขึ้นเมื่อดีขึ้นถึงทีอ่ะถ้าที่มองเห็นได้ตัวเขาที่มองเห็นเลยมองต่อไปได้สักวันจะได้มาสู่ในโลกนี่มันก็ต้องไปแบบนี้เอามาจะไปเรื่องว่าเกิดเป็นคนเกิดเป็นคนถ้าเกิดอยู่น้ำมาตาขายจอมอยู่น้ำมาบอกบ้านหน้าเขาไปเกิดอยู่ในบ้านเนื้อเป็นลูกตะกร้าหมากระดับตัวมหาเกิดอยู่น้ำตาระดมนี่สิมันน่าอยู่ที่ได้สังคมผู้สมได้มากน้อยสูงต่ำเท่าไหร่แต่ได้ไม่เกินเกิดไม่ได้บางคนก็มีอาจจะกินหลายเป็นคนมั่งคั่งสมบูรณ์มีทรัพย์สินเงินทองแต่ว่าโตห้บางคนก็เป็นคนยืดเยื้อเป็นหน้าบ่ให้โดนพรมแม่แต่สายงอกแต่สายพวกนี้แต่สายนักออกก็หาบรรลุเลยให้เป็นบ้าเป็นหัวไปตัวนี้ของมันนี่มันน่าจากบุพกรรมนี่เป็นคำโตเป็นฝั่งไม่เป็นใจเกิดหน้าหลายศาสตร์หลายภพมาเลยดังนั้นให้ห้าเขาไปหาใจดีแต่พวกอยู่ยังโคตรเป็นหน้าของห้าใจเลยมันรู้จะมดพอมันเข้าใจมาเลยเกิดที่นู่นเล็กเกิดเป็นมนุษย์ชักข้างเกิดเป็นสัตว์ชักข้างเกิดเป็นหมูเป็นหมาชักเชื่อมาเลยโอ้ยไม่เจอของอะไรเขาที่บอกให้คนบอกไปคอยห้องเรื่องหัวดินหัวเรือไปดิมันธรรมดาเลยว่าจะจะเอาคุ้มจิตใจให้อยู่ที่เกิดเป็นไม่แต่เราคัดเดือดตรงนี้บาปกรรมไม่บ้าไหนกันละบุพกรรมเขาพระเกิดมันก็ได้ยังผู้ที่เกิดว่าหลับไปรถสมบัติหัวหนวกตาบอดแขนขาเสียขามึงผู้ใดที่อยากเป็นไม่ได้ก็พอดีแม่พอคนหนึ่งไปสีพอสีแม่พ่อแม่ก็พยายามเป็นแต่มันเป็นแล้วมันเป็นว่านั้นบุพกรรมโตเป็นห้องนั้นมาแต่ผู้เรียกกระทะใช้ขาดจำผลหลังหากเขาอยู่กันแหละที่โลกให้ใครเจ็บแบบไหนใช่เลยก็จะหาคนท่านแก้ไขเลยมันจะไปเห็นครูว่าครูกรรมอย่างนี้เรียกเขาว่าขอเขาที่กรรมจากเขาหากเขาหายเขาที่กรรมเราหายไปแล้วก็ต้องไปเข้าอย่างนี้นั่นเป็นกรรมเยอะเป็นสิ่งนี้สิ่งนี้มันจะมีหลายเยอะหลายกระดอยอย่างคนเรื่องหมูก็กรรมโตของเขาท่านก็เป็นคนเที่ยงหนักจำหนักเป็นคนหนาคนติดคนนี้บางคนก็มีโรคไข้ไข้เจ็บอะไรๆเนี่ยไอ้คนนี้จะเรียนไปเล่าซึ่งเรานี่จะเป็นผลกรรมซึ่งเขาก็ทำมาจากความทางผู้เกิดงานตายแล้วมันจะบุพกรรมเท่านั้นแต่เรื่องของเรานี่ถ้าหากเขาอยู่เรียนตัวเองเนี่ยให้เขาไปหาใจตัวนี้บอกไปพยายามให้จิตใจเรียนในภาพสงบที่กำลังเป็นดีเลยที่น้องทะลุภูพงนะมาจากของเป็นหน้าเรื่องนี้หลายที่ต้องคอยดีกลัวคำที่จะเป็นบอกเป็นคำว่าให้การทำเนี่ยอยากทำเรื่องของเราดีอย่างทำมาอยากจะขอเขาที่ทำเรื่องของย่อมแก้ไขเจอจะของไม่ทุกข์หารัดแทนของให้ดีสิของเรานี่มันห้องว่าเลยอะไรมันนี่แหละแต่ห้องเห็นแล้วแต่ไม่มีเป็นของห้องก็เป็นของผู้อื่นมันพอตีดีก็ยังรับผัดบังมุนไปทางระยะนี้มันจะเจออยู่ในจิตใจทางอะไรก็ตามทางไรก็ตามทางที่รับที่เพื่อนก็ตามทางเวลาในต้นที่เป็นบาปเป็นกรรมไม่ได้แท้ที่ได้จิตใจของเขาเมื่อปิดบังจิตใจแห่งมิตรนับเป็นประการเนี่ยแต่ละหน้าพยายามฝึกหัดว่าจิตใจเดินไปในกระทั่งให้กำหนดให้รู้มันไปตามหน้าที่นั่งก็รู้นอนก็รู้ให้รู้ที่ได้จิตใจสว่างได้ยิ่งดี
ตัวนั้นมันสิหลับมันหลับแล้วมันเป็นยังไงให้หูจักจำได้ยังว่านะต่อไปเรื่องย้อนหลังไปก่อนเกิดหน้าหลายศาสตร์หลายภพกันยังอาริยเจ้าคนอาริยเจ้าคนที่หน้าเลยแค่เกิดหน้าเป็นแค่ธรรมชาติกระดูกเป็นสมัยโมเพียเป็นหญิงเลยว่าพวกเขาลุงแค่เกิดแค่ใจโอ้นักเกิดหน้าดุมดำนี้จะไปเป็นอยู่ที่ดีเขาจะเกิดทั้งตัวทั้งเรื่องอะไรโอ้โหเพราะเกิดมาเคยว่าจะหนาจะร้องถ้าจากหลังจากทางหลักทางธรรมะหลุดไว้ที่เกิดเมตตาสงสารผู้เรียกเจ้าของอาทิตย์หน้าได้เห็นมองน้ำตาไหลออกเลยเดินบ้าให้ไม่ได้ให้น้ำตาไหลออกสงสารเจ้าของว่าเห็นแม่ของแม่มาพอดีพอแล้วให้ตัวไว้ก็เป็นสงสารเจ้าของอะไรสั่งหลักสั่งกรรมมาหลายศาสตร์หลายคนเราจะเรียกผู้ได้ให้เห็นว่าท่านเป็นอยู่ตายแล้วเกิดแล้วตายอยู่ไปไม่โง่จังหวะจังหวะจะเกิดแต่พระพุทธองค์ไม่สมบูรณ์อยากให้คนแต่พระพุทธองค์อยากให้คนเพราะว่าเรื่องพระพุทธที่มาให้ร่างทั้งจิตเนี่ยก็คอยให้จะรู้คนที่น่าจะเล่าหูไม่ได้ใส่ก็น่านั่งอยู่แต่ครบเป็นโทษกับสิ่งที่น่าจะรู้เราได้เกิดเป็นผู้เจ้าพระมหากษัตริย์ในหน้าโบสถ์นี่แต่ข้อที่น่าจะใส่ก็ใส่คนตัวเองหลายหลังหลายตัวไม่วัตถุวัตถุโดยเที่ยวเกิดใส่นี่เกิดแต่รถทั้งเรื่องแต่ของงงเต้าขึ้นมาอย่างนี้นี่พวกรถจะเคยเห็นมาบางนี่แบบว่าเจ้าของตลาดไม่เป็นงูที่ตายนี่งูที่ตายมาหลายศาสตร์หลายภพดินมาผมแท้ดินอยู่จะสูงขึ้นกันงูก็ไม่งูอย่างแต่ละคนแต่ละสิ่งละนี่บรรดาพอเข้าขึ้นหน้าพอพุทธปฏิบัติพุทธอาจจะให้งูถึงหัวขึ้นหน้าและจิตของเขาพยายามทำความตั้งใจพุทธอาจารย์นั่นเป็นวนเราวนหลายประเทศที่หน้าหายใจอยู่ในข้างตรงนั้นที่มองเห็นลึกหลับหลายเด็กเมื่อเห็นแล้วที่เกิดความสลดทั้งเรื่องบาปเรื่องกรรมโง่ย่างพวกคนนี้ย่างโคตรเสียเขาใส่แต่ทำมาฏิบัติแก่ถ้าทำไปแล้วมันก็มาหาเจ้าของมันจะหาทางอื่นต้องคนก็ห้องสิ่งที่เขาห้องเพราะอยากผมเราเป็นคนงามมันก็ผมเยอะขึ้นอย่าพูดว่าผมเนี่ยผมจะผู้ยำผู้กินกันลักษณะของบาปเท่านั้นแต่ถ้าเราไปแก้ต้องมันนี่แหละถ้าเราไปสั่งทางสักการทางทั้งว่าจะทางทั้งจิตใจทางเคยเหลือคนเดินอะไรถึงแม้ทั้งไม่ดีถ้าตรงหน้าพอคนหลายก็ต้องคนหลายหวังเลยตัวเป็นน้ำมาทำให้ที่เป็นหน้าเลยหวังว่าได้รู้ได้หลังที่กันก็ใจห้องใจห้องพอเห็นก็มันก็รู้หน้ารู้หลังนี่เจ้าตัวมันจะรู้ว่าดีลักษณะของบาปของบุญเขาห้องกลางแล้วก็ติดใจห้องเลยบอดโยนเยอะจังมาที่ไหนเขาแก้มาเจ้าของเขาแก้อันนี้เขาเคยแก้แล้วคนแสดงย่างอะไรห้องเคยแก้คนบอกวิธีทางไงทางแก้ก็ได้ก็ได้กันเอามันเป็นแบบเขาเลยก็ไม่ได้เป็นบาปเป็นกรรมด้วยแต่หูหนวกเขาเลยก็ไม่ได้เป็นตาบอดเขาเลยก็ไม่ได้เป็นเสียขาที่ถูกทุกครั้งไม่เคยเป็นนี่แต่แต่ถึงเวลาไม่เป็นเลยเหตุมันเพราะถ้าทำแก้ไขไว้มีเราแนะนำเราย่อพ่อเป็นแนวทางพยายามรักษาจิตใจของตนอย่างไรผู้ต่อผมนี่ผู้ยุ่งเรื่องนี้ในระยะที่เขาหลีกออกมาพอปฏิบัติธรรมะเป็นเพราะเราอยากย่อมจะค่อยเป็นแทนมาเล่นในที่ในเขาอาจจะค่อยเป็นเพื่อเป็นพระเป็นเยอะเลยเป็นมากอาจจะเป็นมากหลายสักแต่ว่าให้ปฏิบัติมัธยมแบบนี้หรือเปล่าพยายามทดสอบพวกเราให้ปฏิบัติในบ้านเมื่อเลยจะทำว่านำตัวเจ้าของเนี่ยไปถ้าไปยุ่งตามกันเนี่ยอารมณ์ทั้งหมดจะไปคุยกันเขาทำในเรียนโตกันไหล
ไม่ได้ขอหากันมาก่อนน้องเอาไปคงจะได้กันคุยหน้าคุยหลังนี้นั่นแหละเขาดึงของท่านหนีเดินไปหนีให้ไปเที่ยวเรื่องอันนี้แล้วมาดึงเลยแต่เรื่องอารมณ์ไอ้เจ้าของลูกเขาท่านนั่นไอ้ใจมันที่มันดูให้ติดเด็กคนหนึ่งอยู่ในข้อบริกรรมหรืออยู่ในร่างกายตัวเดียวตัวหนึ่งก็เลยกำหนดมันไม่ได้ตัวเดียวกันแค่สงบไปในหลังในกองตาเหลือก็ไปเรื่อยไปนั้นมันอยู่ในตัวเดียวกันแต่เหตุที่ทำนี้มันเป็นอะไรตาเยอะไปเป็นแบบแค่นี้เห็นไม่ได้ตัวเดียวกันคนมองเห็นร่างกายเจ้าของเป็นของพระที่คุณนาเกียรติเรื่องข้างล่างที่หน้าเป็นของพระที่คุณเนี่ยคำพูดว่าเหตุว่าฝึกว่าหาจ้างมาแหละมันไม่เป็นพระที่คุณนาเกียรติเนี่ยมันเป็นพระที่คุณนาแก่ที่แบบมันเลื่อยไปทั้งโลกนี้นะมันเห็นพระที่คุณมันที่เกิดขึ้นเกิดทั้งเลยตามหน้าห้อยที่เกิดขึ้นมีไอ้ที่หน้าเส้นแก่เกิดของเลยเอาละถ้าเราอาจงานเริ่มทำได้หมดไอ้คิดใจเขามันเป็นจริงเป็นธรรมผลไปทางสภาพความเป็นจริงทั้งหลายเลยเป็นอยู่ในตัวของเขาหรืออยู่ในเส้นแรกประจำถึงเขาก็เขาหักเขามาคนบางอย่างมันหัวใจเรื่องมันดีขึ้นเลยมันสะอาดขึ้นเลยมันเป็นที่คูณขึ้นเลยพระพุทธองค์เป็นของพระที่คูณนาเกียรติหรือมันเป็นของสวยของงามเป็นของหนักแบบเป็นอะไรต้องเบิ่งแก้ที่ใจจะทำอะไรไม่ใช่คอยเสียมาถึงทำเห็นจะทำไปพอดีอาจจะสังหารการแต่งมือไว้พอดีหลายคนเลยนี่จำนวนหลายร้อยคนสุดท้ายแต่พอมันถึงเรื่องนี้แหละตั้งศรัทธาว่าจะไปเมื่อภาษาหนึ่งเอาเดือนที่แรกจะเอาให้มันอยู่เอาให้คิดใจให้สงบไปเรื่องบางองค์ท่านก็ได้ดีบางองค์2 เดือน3 เดือนก็ได้แบบนี้บางองค์มาให้ได้แต่ยังมีเสด็จเติมเป็นปรากฏอยู่มีกับพ่อมันเข้าขยันแต่เรื่องของทั้งว่าเขาจะเห็นด้วยกันทุกอาจจะคิดว่าใจเพราะจะเป็นให้ทั้งสีเนี่ยเราก็ไปอ่านเนี่ยอ่านมันสีไปเลยอ่านหัวใจให้มีเรื่องสำคัญโดยสิท่าใส่ข้างหน้าร่างกายก็เป็นมัตตาของโลกนี้ดินน้ำลมไฟอยู่นี่แต่หัวใจออกไปแล้วก็เราดินเชื่อที่ดินเป็นงานเป็นลมไฟไปเลยเมื่อที่ตาหายที่เธอแล้วก็ต้องหาที่ที่การมาแก้ที่ใจมันจิตท่าเข้าไปจิตท่าเข้าไปก็ต้องโลกเป็นใจจิตท่าไปถึงสวรรค์การพ้นถ้าเป็นการมีพระเนี่ยมันเท่าใดร่างกายตัวนี้เมื่อเราไปรับเนี่ยเอาสิ่งในก็ติดมืออยู่เอาไว้พ่อประทังที่ดีไปเป็นงานวันทางเอาจิตใจจะของมีแหวนมาของมันก็ขนาดนั้นของใครติดง่ายที่กันตัวเราแค่บางทีมือก็พกพูดมันรู้แค่ตัวแต่ล่องมือเกิดใครก็ทำนั่งไงก็ทำนั่งไม่หลังโตไปเพราะดินน้ำอะไรอยู่ข้างล่างข้อเอาเรื่องกันโม่เดียวกันจะหยอกกันเลยต้นหน้าต้นหลังแล้วก็เน่าเลยที่ผมหยอกยังไงไม่ได้ว่าเลยตายแล้วนั่นก็ตายเงาได้มันว่าถึงตายไม่ได้ไม่อยากตายเยอะจะได้ไม่ก็ตายเล่นเขาเลยพูดเลยพูดหน้าพูดดีซึ่งพระพุทธองค์เป็นเสือ6 ปีแล้วก็ทรมานเป็นขนล้มอยู่ก็เลยพอจริงจริงที่แรกเลยหน่อยไปเม็ดนึงเลยเยอะกับพูดเข้าเส้นจริงที่แรกเส้นมันเอาหม้อธรรมดาใส่จริงหลายมันถึงหม้อหลายสอนเนี่ยคนทรมานแต่ทรมานไปหลายแล้วก็จะคอยรู้อยู่แต่เราเอาข้อดีข้อปฏิบัติเนี่ยเป็นหลวงปู่หาบัวจะเป็นทดเอาจะเข้ามือคิดเอาตัวให้มันอยู่แต่เดี๋ยวจะเสนอเขาไปดึงท่านพาว่าเป็นพาที่สงฆ์หรือวงสายเป็นหันเฮ้ย
เนี่ยนะมากินหาเงินมาติดดีกันแล้วอะไรก็แล้วกันเนี่ยนี่เราดูเป็นฐานกันเมื่อไรแล้วก็ดีเมื่อไรมีอะไรกันเองที่ว่าอะไรด้วยเนี่ยน้ำมากเขาเป็นเนื้อทางเพราะว่าอันนั้นว่าเป็นคนเป็นต้นอยู่ในเรื่องกับวิริสถานที่แห่งนี้เป็นน้องน้ำขั้นสอนของพระพุทธองค์ไปปฏิบัติทุกอาในเกิดอันนี้สิ่งนี้จิตใจของตนก็จะนั่นไปก็คือว่าความสุขความเจริญนะ